อยรักใจชาวน้อยยิ่งหน่อยใจเมื่อเชื่ออยากกินก็เลยแก่เพื่อนตาไม่เลยเดียวที่เต่าหัวใจเลยอยากเรียนรักเป็นเรื่องไม่ต้องรักทำก็ได้ไม่ต้องมายกเดียวมายกไหลยังไม่ใจหัวใจมันงงการรักเธอและเบอร์พระองค์ไปส่งบ้าน